สวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้หลงไหลในประวัติศาสตร์ทุกท่านผมรู้ว่าหลายคนคงเคยได้ยินชื่อกัมพูชาหรือเขมรผ่านหูมาบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปราสาทหินอันงดงามหรือเหตุการณ์ในอดีตอันแสนเศร้าแต่เชื่อไหมครับว่าเรื่องราวของดินแดนแห่งนี้มันลึกซึ้งและซับซ้อนกว่าที่เราคิดมากกัมพูชาไม่ใช่แค่ประเทศที่มีอดีตอันรุ่งโรจน์และน่าสลดใจเท่านั้นแต่ยังเป็นชาติที่มีความอึดความอดทนและความสามารถในการฟื้นตัวอย่างน่าทึ่งอีกด้วยวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันว่าทำไมดินแดนที่ครั้งหนึ่งเคยได้ชื่อว่าเป็นอาณาจักรขอมอันยิ่งใหญ่ถึงได้เติบโตขึ้นมาได้อย่างน่าอัศจรรย์และทำไมมันถึงต้องเผชิญกับช่วงเวลาอันมืดมิดที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์มนุษยชาติก่อนจะค่อยๆลุกขึ้นยืนหยัดอีกครั้งหนึ่งผมสัญญาว่านี่จะไม่ใช่การเล่าประวัติศาสตร์แบบท่องจำปีพ.ศ.แต่จะเป็นการพาคุณไปสัมผัสกับชีวิตจิตวิญญาณและการต่อสู้ของผู้คนในดินแดนแห่งนี้อย่างถึงแก่นแท้เลยครับพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยบทที่ 1 จุดกำเนิดแห่งอารยธรรมจากยุคหินสู่ฟูนันและเจนละคศ 1-802 ลองจินตนาการถึงดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยผืนป่าทะเลสาบขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยปลานับล้านและแม่น้ำสายยักษ์ที่ไหลหล่อเลี้ยงชีวิตนั่นแหละครับคือภาพของดินแดนที่เราเรียกว่ากัมพูชาในอดีตการนานโพ้นตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์หลักฐานทางโบราณคดีที่พบในถ้ำละอองสะเปือนหรือหมู่บ้านสำโรงเซนชี้ให้เห็นว่ามีการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์มานานนับหมื่นปีแล้วผู้คนในยุคแรกๆเหล่านี้ก็เหมือนกับบรรพบุรุษของเราที่อื่นๆนั่นแหละครับคือล่าสัตว์เก็บของป่าและเริ่มรู้จักการเพาะปลูกข้าวในพื้นที่ชุ่มน้ำรอบโตนเลสาบซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการกำเนิดอารยธรรมในเวลาต่อมาแล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนล่ะครับคำตอบคือการติดต่อกับโลกภายนอกครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากอินเดียครับฟูนันอาณาจักรแรกบนดินแดนขอมคศ 1-600 เอาละครับมาถึงอาณาจักรแรกที่เราต้องพูดถึงนั่นคือฟูนันหรือที่คนจีนโบราณเรียกว่าฝูหนานชื่อนี้ปรากฏขึ้นในบันทึกของนักเดินทางและนักการทูตชาวจีนเป็นครั้งแรกในช่วงคริสตศตวรรษที่ 3ซึ่งเป็นหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดที่เรามีครับฟูนันไม่ใช่แค่อาณาจักรเล็กๆนะครับแต่เป็นอาณาจักรทางทะเลที่ยิ่งใหญ่ตั้งอยู่บริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ตั้งแต่ตอนใต้ของเวียดนามในปัจจุบันไปจนถึงบางส่วนของไทยและมาเลเซียเลยทีเดียวเมืองหลวงและเส้นทางการค้าเชื่อกันว่าเมืองหลวงของฟูนันคือไวยาทปุระซึ่งนักประวัติศาสตร์คาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ใกล้กับเมืองบาฟูน้ำในเวียดนามปัจจุบันฟูนันเจริญรุ่งเรืองจากการเป็นศูนย์กลางการค้าทางทะเลระหว่างอินเดียกับจีนครับเรือสินค้าจากทั้งสองฝากฝั่งจะมาแวะพักซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าที่นี่ไม่ว่าจะเป็นทองคำเครื่องเทศผ้าไหมหรือแม้กระทั่งสัตว์หายากใครควบคุมเส้นทางการค้าได้ก็ควบคุมความมั่งคั่งได้จริงไหมครับอิทธิพลจากอินเดียอิทธิพลที่เด่นชัดที่สุดของฟูนันคืออินเดียครับไม่ใช่แค่สินค้าแต่รวมถึงศาสนาการปกครองศิลปะและภาษาด้วยเรื่องราวที่เล่าขานกันมาถึงจุดกำเนิดของฟูนันก็ยังเกี่ยวกับอินเดียเลยครับตำนานเล่าว่าเจ้าชายกัมโพดผู้มาจากอินเดียหรือบางก็เป็นพราหมณ์โกนทินยะได้ล่องเรือมาถึงดินแดนแห่งนี้และได้สมรสกับเจ้าหญิงนางนาคโสมาซึ่งเป็นธิดาของเจ้าแห่งพญานาคการแต่งงานนี้เป็นสัญลักษณ์ของการหลอมรวมวัฒนธรรมอินเดียเข้ากับวัฒนธรรมพื้นถิ่นและกลายเป็นรากฐานของอารยธรรมในเวลาต่อมาฟูนันรับเอาศาสนาพราหมณ์ฮินดูเข้ามาบูชาเทพเจ้าสำคัญอย่างพระศิวะและพระวิษณุมีการใช้ภาษาบาลีและสันสกฤตในการจารึกต่างๆมีการปกครองแบบราชาธิปไตยภายใต้แนวคิดเทวราชาที่กษัตริย์ถูกยกย่องให้เป็นเทพเจ้านี่เป็นรากฐานสำคัญที่ส่งต่อมายังอาณาจักรยุคหลังๆด้วยครับความเสื่อมของฟูนันแล้วฟูนันที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ทำไมถึงล่มสลายไปล่ะหลักฐานจากบันทึกจีนบอกว่าในช่วงคริสตศตวรรษที่ 6อาณาจักรฟูนันเริ่มอ่อนแอลงจากการรุกรานของอาณาจักรทางบกที่อยู่ทางเหนือนั่นก็คือเจนละนั่นเองครับเจนละอาณาจักรทางบกที่ผงาดขึ้นคศ 600-802
เจนละเดิมทีเป็นรัฐที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของฟูนันแต่ค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆอาศัยกำลังทหารที่เข้มแข็งและความสามารถในการควบคุมทรัพยากรทางบกจนในที่สุดก็สามารถพิชิตฟูนันได้สำเร็จทำให้ศูนย์กลางอำนาจย้ายจากทะเลเข้ามาสู่แผ่นดินใหญ่มากขึ้นและมีการรับเอาวัฒนธรรมอินเดียมาปรับใช้อย่างเข้มข้นยิ่งขึ้นด้วยการแบ่งแยกเจนละไม่ได้รวมศูนย์อำนาจเป็นหนึ่งเดียวนานนะครับประมาณช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ 7อาณาจักรเจนละก็แตกออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆที่เรียกว่าเจนละบกซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือในเขตที่ราบสูงโคราชและเจนละน้ำซึ่งอยู่ทางใต้บริเวณรอบๆโตนเลสาบและสามเหลี่ยมปากแม่น้ำนี่เองความขัดแย้งภายในการแบ่งแยกนี้ทำให้เกิดความขัดแย้งและสงครามแย่งชิงอำนาจกันเองบ่อยครั้งครับเจนละบกจะเน้นการทำเกษตรกรรมบนที่ราบสูงและมีกำลังทหารที่เข้มแข็งขณะที่เจนละน้ำยังคงพึ่งพาเส้นทางการค้าและทรัพยากรทางน้ำการแตกแยกนี้ทำให้ดินแดนเขมรอ่อนแอลงและตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของอาณาจักรอื่นในบางช่วงเวลาเช่นอาณาจักรศรีวิชัยจากหมู่เกาะสุมาตราก็เคยแผ่อิทธิพลเข้ามาถึงเจนละน้ำเลยทีเดียวแม้จะเป็นช่วงเวลาแห่งความวุ่นวายแต่ช่วงเจนละนี้เองเราเริ่มเห็นการก่อตัวของลักษณะเฉพาะของศิลปะขอมที่ชัดเจนขึ้นมีการสร้างปราสาทหินและเทวรูปที่สะท้อนถึงความเชื่อในศาสนาฮินดูและมีการใช้ภาษาเขมรโบราณร่วมกับสันสกฤตในการจารึกต่างๆมากขึ้นด้วยจารึกที่สำคัญในช่วงนี้ก็อย่างเช่นจารึกที่วัวหรือจารึกที่กำปงจามซึ่งเป็นหลักฐานชั้นดีที่บอกเล่าเรื่องราวของยุคสมัยนี้ให้กับเราครับจากงานวิจัยของศาสตราจารย์ยอเซเดสและนักวิชาการด้านจารึกของโบราณสถานการณ์ที่เปราะบางและแตกแยกของเจนละนี่แหละครับที่เป็นพื้นฐานสำคัญนำไปสู่ยุคทองอันยิ่งใหญ่ที่สุดของประวัติศาสตร์กัมพูชานั่นคืออาณาจักรพระนครหรืออาณาจักรขอมนั่นเองซึ่งเราจะไปเจาะลึกกันในบทต่อไปครับบทที่ 2 ยุคทองของอาณาจักรพระนครจักรวรรดิขอมอันรุ่งโรจน์ค.ศ. 802 ถึง 1431 เอาล่ะครับท่านผู้ฟังทุกท่านหากบทที่แล้วคือการปูพื้นฐานวันนี้เราจะมาเข้าสู่หัวใจของประวัติศาสตร์เขมรกันนั่นคือยุคสมัยที่โลกต้องจารึกถึงความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรพระนครหรือที่เรารู้จักกันในนามอาณาจักรขอมนี่คือช่วงเวลาที่กษัตริย์ขอมได้สร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอกระดับโลกและขยายอำนาจออกไปอย่างกว้างขวางจนกลายเป็นหนึ่งในมหาอำนาจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้การรวมชาติและจุดเริ่มต้นอันศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าชัยวรมันที่ 2 ค.ศ. 802 ถึง 850 หลังจากช่วงเวลาแห่งความแตกแยกของเจนละพระเจ้าชัยวรมันที่ 2 ก็ปรากฏพระองค์ขึ้นมาเหมือนวีรบุรุษผู้กอบกู้ครับพระองค์เป็นเจ้าชายจากเจนละน้ำที่ถูกส่งไปพำนักที่อาณาจักรชวาสันนิษฐานว่าเป็นอาณาจักรศรีวิชัยและได้นำความรู้แนวคิดและอิทธิพลบางอย่างกลับมายังดินแดนบรรพบุรุษของพระองค์ในปีค.ศ. 802 คือปีที่สำคัญยิ่งครับพระเจ้าชัยวรมันที่ 2 ได้ประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขาพนมกุเลนเพื่อประกาศความเป็นอิสระจากชวาและรวมดินแดนเขมรที่แตกแยกกลับมาเป็นปึกแผ่นอีกครั้งพิธีนี้เรียกว่าพิธีเทวราชาซึ่งเป็นการสถาปนาให้กษัตริย์เป็นตัวแทนของเทพเจ้าบนโลกมนุษย์หรือบางตำราก็บอกว่าเป็นการอัญเชิญเทพเจ้าพระศิวะลงมาสถิตในองค์กษัตริย์ทำให้กษัตริย์มีอำนาจศักดิ์สิทธิ์และเป็นศูนย์รวมจิตใจของอาณาจักรนี่คือจุดเริ่มต้นอย่างเป็นทางการของอาณาจักรพระนครเลยทีเดียวครับพระเจ้าชัยวรมันที่ 2ได้ย้ายเมืองหลวงไปหลายแห่งก่อนจะมาลงหลักปักฐานที่หริราลัยใกล้กับเมืองเสียมราชในปัจจุบันกษัตริย์ผู้สร้างสรรค์และปราสาทแห่งศรัทธาช่วงเวลาต่อมาคือยุคที่อาณาจักรพระนครเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดกษัตริย์แต่ละพระองค์ต่างก็ถมเทให้กับการสร้างปราสาทราชวังอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และระบบชลประทานที่ซับซ้อนเพื่อหล่อเลี้ยงผู้คนและแสดงถึงพระราชอำนาจและบารมีพระเจ้าอินทรวรมันที่ 1 ค.ศ. 877 ถึง 889 กษัตริย์พระองค์นี้ทรงสร้างบารายแรกของอาณาจักรพระนครคืออินทรบารายซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่ใช้กักเก็บน้ำเพื่อการเกษตรและอุปโภคบริโภค
ทรงสร้างปราสาทบากองซึ่งเป็นปราสาทก่ออิฐแห่งแรกๆที่แสดงถึงสถาปัตยกรรมแบบพีระมิดและปราสาทพระโคพระเจ้ายโสวรมันที่ 1 คศ 889 ถึง 910 ทรงย้ายเมืองหลวงมายังบริเวณที่เรารู้จักกันในนามนครธมในปัจจุบันและทรงสถาปนาเมืองใหม่ชื่อยโสธรปุระทรงสร้างยโสธรบารายซึ่งเป็นบารายขนาดใหญ่กว่าอินทรบารายมากและทรงสร้างปราสาทพนมบาเคงบนยอดเขาซึ่งเป็นศูนย์กลางของเมืองใหม่แห่งนี้พระเจ้าสุริยะวรมันที่ 2 คศ 1113 ถึง 1150 โอ้โห มาถึงกษัตริย์ที่โด่งดังที่สุดพระองค์หนึ่งนั่นคือพระเจ้าสุริยะวรมันที่ 2 ผู้ทรงเป็นผู้สร้างนครวัดนั่นเองครับนครวัดไม่ใช่แค่ปราสาทธรรมดานะครับแต่มันคือมหาวิหารแห่งพระวิษณุที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อถวายแด่เทพเจ้าสูงสุดในศาสนาฮินดูและเป็นสุสานของพระองค์เองด้วยความอลังการของนครวัดลองจินตนาการถึงหินนับล้านก้อนที่ถูกแกะสลักอย่างประณีตบรรจงเป็นภาพเล่าเรื่องราวในมหากาพย์รามายณะมหาภารตะและวิถีชีวิตของผู้คนในยุคนั้นกำแพงแก้ว3ชั้นที่ล้อมรอบปราสาทหอคอย5ยอดที่เปรียบเสมือนเขาพระสุเมรุศูนย์กลางแห่งจักรวาลและบารายขนาดใหญ่ที่ขุดขึ้นมาเพื่อสะท้อนภาพปราสาทนี่คือสุดยอดงานสถาปัตยกรรมและศิลปะที่แสดงถึงความเชื่อพลังอำนาจและความเลื่อมใสศรัทธาของกษัตริย์และประชาชนขอมอย่างแท้จริงการสร้างนครวัดต้องใช้แรงงานคนนับแสนและใช้เวลากว่า30 ปีพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 คศ 1181 ถึง 1218 หลังจากช่วงเวลาที่อาณาจักรขอมถูกโจมตีและยึดครองโดยอาณาจักรจามปาจากเวียดนามกลางในปัจจุบันพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ก็ได้ขึ้นครองราชย์และกอบกู้เอกราชกลับมาได้สำเร็จพระองค์เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้พระเจ้าสุริยามวรมันที่ 2 เลยครับแต่ต่างกันตรงที่พระองค์ทรงนับถือพุทธศาสนามหายานและทรงทุ่มเทสร้างสิ่งต่างๆเพื่อผู้คนมากกว่าเพื่อเทพเจ้านครธมและปราสาทบายันพระองค์ทรงสร้างนครธมซึ่งเป็นเมืองหลวงใหม่ที่ยิ่งใหญ่และมีกำแพงล้อมรอบมีประตูเมืองขนาดใหญ่5ประตูและภายในมีปราสาทบายันอันโด่งดังซึ่งเป็นปราสาทที่มีใบหน้ายิ้มของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรแกะสลักอยู่บนหอคอยนับร้อยใบหน้าเหล่านี้เชื่อว่าเป็นภาพจำลองของพระพักตร์ของพระองค์เองแสดงถึงพระเมตตาและพระกรุณาที่แผ่ไปทั่วอาณาจักรปราสาทอื่นๆและสิ่งก่อสร้างเพื่อมนุษย์นอกจากบายันแล้วพระองค์ยังทรงสร้างปราสาทตาพรหมซึ่งเป็นวัดอารามขนาดใหญ่ถวายแด่พระมารดาปราสาทพระขันถวายแด่พระบิดารวมถึงโรงพยาบาลกว่า100 แห่งทั่วราชอาณาจักรถนนหนทางที่เชื่อมโยงหัวเมืองต่างๆและบารายขนาดใหญ่อีกหลายแห่งแสดงถึงแนวคิดแบบรัฐสวัสดิการที่น่าทึ่งในยุคสมัยนั้นอ้างอิงจารึกตามปราสาทต่างๆเช่นจารึกจากปราสาทพระขันที่บอกเล่าเรื่องราวการสร้างโรงพยาบาลการบริหารจัดการอาณาจักรพระนครมีการจัดระเบียบการปกครองที่ซับซ้อนมีกษัตริย์เป็นศูนย์กลางมีขุนนางนักบวชและไพร่พลมากมายที่ต้องทำงานร่วมกันระบบชลประทานขนาดใหญ่เป็นหัวใจสำคัญของการเกษตรทำให้สามารถผลิตข้าวเลี้ยงผู้คนจำนวนมหาศาลได้อย่างมากระบบนี้ไม่เพียงแต่ใช้เพื่อการเกษตรเท่านั้นแต่ยังใช้เพื่อควบคุมน้ำท่วมในฤดูมรสุมและเป็นเส้นทางคมนาคมทางน้ำอีกด้วยศิลปะและสถาปัตยกรรมนี่คือสิ่งที่เราจดจำได้มากที่สุดครับศิลปะขอมโดดเด่นด้วยการแกะสลักหินทรายเป็นรูปเทพเจ้าอัปสรนางรำนักรบและวิถีชีวิตประจำวันรายละเอียดของภาพแกะสลักบนผนังปราสาทต่างๆถือเป็นสมุดบันทึกทางประวัติศาสตร์ชั้นดีที่เล่าเรื่องราวให้เราฟังได้อย่างละเอียดละออจุดจบของยุคทองความเสื่อมและล่มสลายคศ 1431อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ทำไมถึงล่มสลายไปได้ล่ะครับมันไม่ใช่แค่สาเหตุเดียวแต่เป็นปัจจัยหลายอย่างที่มารวมกันเหมือนโดมิโนที่ค่อยๆล้มไปทีละตัว 1. ปัญหาภายในการแย่งชิงอำนาจหลังจากการสิ้นสุดรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7อาณาจักรก็เริ่มเผชิญกับปัญหาการแย่งชิงอำนาจภายในราชวงศ์อ่อนแอลง
การเปลี่ยนแปลงทางศาสนา การเปลี่ยนผ่านจากพุทธศาสนามหายานและฮินดูมาสู่พุทธศาสนาเถรวาทซึ่งเน้นที่การปลดปล่อยส่วนบุคคลมากกว่าการสร้างสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่เพื่อบูชาเทพเจ้าทำให้การสนับสนุนการสร้างปราสาทขนาดใหญ่ลดลงและแนวคิดเรื่องเทวราชาก็อ่อนแอด้วยปัญหาเศรษฐกิจการใช้ทรัพยากรและแรงงานจำนวนมหาศาลในการก่อสร้างอาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและแรงงานของอาณาจักรในระยะยาว 2. ปัจจัยภายนอกการรุกรานจากเพื่อนบ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากอาณาจักรสยามที่กำลังเรืองอำนาจและอาณาจักรจามปามีการทำสงครามกันบ่อยครั้งทำให้เกิดความเสียหายและสูญเสียทรัพยากรในปีคศ 1431 กองทัพสยามได้เข้ายึดกรุงยโสธรปุระได้สำเร็จทำให้กษัตริย์ขอมต้องทิ้งเมืองหลวงอันยิ่งใหญ่นี้ไปและย้ายศูนย์กลางอำนาจไปยังที่อื่นซึ่งเป็นการสิ้นสุดยุคทองของอาณาจักรพระนครอย่างเป็นทางการอ้างอิงผงสาวดารสยามและเขมรโบราณ 3. ปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมปัญหาการจัดการน้ำมีทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจมากครับคือเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมนักวิจัยบางท่านเชื่อว่าระบบชลประทานขนาดใหญ่ที่ซับซ้อนของอาณาจักรพระนครอาจกลายเป็นจุดอ่อนในภายหลังเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเช่นภาวะแห้งแล้งยาวนานหรือน้ำท่วมฉับพลันระบบนี้อาจไม่สามารถรองรับได้และนำไปสู่ความล้มเหลวในการผลิตอาหารและการอพยพของผู้คนอ้างอิงงานวิจัยของ Max Planck Institute for the Science of Human History การบุกรุกป่าไม้การตัดไม้ทำลายป่าเพื่อใช้ในการก่อสร้างและเป็นเชื้อเพลิงอาจส่งผลให้เกิดการพังทลายของดินและส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศโดยรวมทั้งหมดนี้รวมกันทำให้ศูนย์กลางอำนาจของอาณาจักรขอมต้องย้ายออกจากนครธมอาณาจักรเริ่มเข้าสู่ยุคที่เรียกว่ายุคมืดหรือยุคกลางซึ่งเต็มไปด้วยความผันผวนและการต่อสู้ดิ้นรนซึ่งเราจะไปพูดถึงในบทต่อไปครับแต่ถึงแม้ศูนย์กลางจะย้ายไปอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ของอาณาจักรพระนครก็ยังคงทิ้งมรดกอันล้ำค่าไว้ให้โลกได้ชื่นชมจวบจนปัจจุบันนี้เลยครับบทที่ 3 ยุคมืดของกัมพูชาการดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดคศ 1431 ถึง 1863 เอาละครับท่านผู้ฟังที่รักเมื่อตะวันของอาณาจักรพระนครได้ลับขอบฟ้าไปแล้วดินแดนเขมรก็เข้าสู่ช่วงเวลาที่นักประวัติศาสตร์บางท่านเรียกว่ายุคมืดหรือยุคกลางซึ่งกินเวลานานกว่า 400 ปีมันไม่ใช่ยุคที่รุ่งโรจน์เหมือนแต่ก่อนแต่เป็นยุคแห่งการดิ้นรนการปรับตัวและการเผชิญหน้ากับมรสุมลูกแล้วลูกเล่าใครที่คิดว่าประวัติศาสตร์มีแต่เรื่องฮีโร่และชัยชนะต้องมาฟังบทนี้เลยครับเพราะมันคือเรื่องราวของความพยายามในการเอาชีวิตรอดของชาติหนึ่งการย้ายเมืองหลวงและอำนาจที่อ่อนแอลงหลังจากที่นครธมถูกทิ้งร้างกษัตริย์ขอมก็ต้องย้ายเมืองหลวงลงมาทางใต้เรื่อยๆเพื่อหลีกหนีจากการรุกรานของสยามและเพื่อควบคุมเส้นทางการค้าทางน้ำที่ยังคงสำคัญเมืองหลวงใหม่ๆที่สำคัญในยุคนี้ก็อย่างเช่นพนมเปญเหล่าแวกและอุดงเมืองเหล่านี้เป็นเมืองท่าที่อยู่ริมแม่น้ำหรือใกล้แม่น้ำเพื่อสะดวกต่อการค้าและการป้องกันตัวแต่การย้ายเมืองหลวงบ่อยครั้งและการควบคุมอำนาจที่อ่อนแอลงทำให้กษัตริย์ขอมไม่สามารถรวบรวมอำนาจได้เบ็ดเสร็จเหมือนในยุคพระนครอีกแล้วครับอำนาจของกษัตริย์ลดลงและหัวเมืองต่างๆก็มีอำนาจในการปกครองตนเองมากขึ้นเกิดการแย่งชิงอำนาจภายในราชวงศ์บ่อยครั้งทำให้กัมพูชาไม่เป็นปึกแผ่นการตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของเพื่อนบ้านนี่คือช่วงเวลาที่น่าเจ็บปวดสำหรับกัมพูชาครับเพราะกัมพูชาต้องกลายเป็นสมรภูมิของมหาอำนาจเพื่อนบ้านอย่างสยามและเวียดนามที่กำลังขยายอำนาจลงมาทางใต้อาณาจักรสยามโดยเฉพาะอยุธยาและรัตนโกสินทร์ถือเป็นภัยคุกคามหลักทางตะวันตกมีการทำสงครามกับกัมพูชาหลายครั้งยึดครองดินแดนบางส่วนไปและมักจะเข้ามาแทรกแซงการเมืองภายในของกัมพูชาอยู่เสมอหลายครั้งที่กษัตริย์เขมรต้องลี้ภัยไปพึ่งบรมโพธิสมภารของกษัตริย์สยามหรือต้องยอมส่งเครื่องราชบรรณาการเพื่อรักษาเอกราชไว้อ้างอิงเอกสารทางประวัติศาสตร์จากพงศาวดารไทยเช่นพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาเวียดนาม
ทางตะวันออกเวียดนามที่กำลังขยายอำนาจลงใต้ก็ได้แผ่อิทธิพลเข้ามาในดินแดนกัมพูชาเช่นกันโดยเฉพาะในเขตสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงซึ่งเวียดนามเรียกว่าโคชินจีนเวียดนามก็มักจะเข้ามาแทรกแซงการเมืองภายในของกัมพูชาและพยายามทำให้กัมพูชาเป็นประเทศราชของตนอ้างอิงบันทึกทางประวัติศาสตร์ของเวียดนามในราชวงศ์เหงียนกัมพูชากลายเป็นเหมือนกันชนหรือสนามรบระหว่างสองมหาอำนาจนี้ครับบางครั้งต้องเลือกข้างบางครั้งก็ถูกทั้งสองฝ่ายรุกรานพร้อมๆกันสถานการณ์นี้ทำให้กัมพูชาอ่อนแอลงอย่างมากสูญเสียดินแดนไปเรื่อยๆและไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างเต็มที่วัฒนธรรมและการเปลี่ยนแปลงแม้จะเป็นยุคมืดแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีการพัฒนาอะไรเลยนะครับพุทธศาสนาเถรวาทช่วงนี้เองที่พุทธศาสนาเถรวาทเข้ามามีบทบาทสำคัญและอย่างรากลึกในสังคมเขมรแทนที่พุทธศาสนามหายานและศาสนาฮินดูที่เคยรุ่งเรืองในยุคพระนครวัดวาอารามและพระสงฆ์กลายเป็นศูนย์กลางของชุมชนการศึกษาและวัฒนธรรมผู้คนเริ่มสร้างวัดขนาดเล็กที่เรียบง่ายกว่าปราสาทหินขนาดใหญ่วรรณกรรมและภาษามีการเขียนวรรณกรรมพื้นบ้านและนิทานต่างๆมากขึ้นซึ่งมักจะถ่ายทอดด้วยวาจาแต่ก็เริ่มมีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรภาษาเขมรพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องและมีความเป็นตัวของตนเองมากขึ้นศิลปะและการประยุกต์ศิลปะในช่วงนี้อาจจะไม่ยิ่งใหญ่อลังการเท่าในยุคพระนครแต่ก็มีความประณีตและเน้นรายละเอียดมากขึ้นมีการสร้างพระพุทธรูปและภาพจิตรกรรมฝาผนังในวัดวาอารามช่วงเวลาแห่งการถูกรุกรานและแตกแยกนี้ดำเนินไปอย่างยาวนานและดูเหมือนว่ากัมพูชาจะไม่สามารถหลุดพ้นจากวังวนนี้ไปได้เลยครับจนกระทั่งถึงจุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์โลกนั่นคือการเข้ามาของมหาอำนาจตะวันตกซึ่งเราจะไปพูดถึงในบทต่อไปว่าการเข้ามาของฝรั่งเศสจะเปลี่ยนโฉมหน้าของกัมพูชาไปตลอดกาลได้อย่างไรบทที่ 4 ภายใต้ร่มเงาอินโดจีนของฝรั่งเศส ค.ศ. 1863 ถึง 1953 หลังจากที่เราได้เห็นกัมพูชาดิ้นรนอยู่ในยุคมืดมานานแสนนานวันนี้มรสุมลูกใหม่แต่เป็นความหวังบางๆก็เริ่มก่อตัวขึ้นนั่นคือการเข้ามาของมหาอำนาจตะวันตกโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝรั่งเศสครับการเข้ามาของฝรั่งเศสไม่ได้เป็นไปอย่างง่ายดายแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์กัมพูชาที่จะนำไปสู่การก่อกำเนิดของชาติกัมพูชาในแบบที่เราเห็นในปัจจุบันการเข้ามาของฝรั่งเศสผู้กอบกู้หรือผู้ล่าอาณานิคมในช่วงกลางคริสตศตวรรษที่ 19 กัมพูชากำลังอยู่ในสภาพที่อ่อนแออย่างหนักครับถูกสยามและเวียดนามบีบคั้นอย่างหนักจนแทบจะสูญเสียเอกราชไปทั้งหมดกษัตริย์กัมพูชาในขณะนั้นคือสมเด็จพระนโรดมทรงพยายามหาทางออกให้กับประเทศในขณะเดียวกันฝรั่งเศสก็กำลังแผ่อิทธิพลเข้ามาในภูมิภาคอินโดจีนโดยได้ยึดครองเวียดนามโคชินจีนเวียดนามตอนใต้ไปแล้วพวกเขาต้องการขยายอิทธิพลต่อไปยังกัมพูชาและลาวเพื่อสร้างเส้นทางการค้าไปยังจีนและเพื่อช่วงชิงทรัพยากรในปีค.ศ. 1863 สมเด็จพระนโรดมทรงตัดสินใจครั้งสำคัญครับพระองค์ทรงลงนามในสนธิสัญญากับฝรั่งเศสยอมรับการเป็นรัฐในอารักขาของฝรั่งเศสแลกกับการที่ฝรั่งเศสจะปกป้องกัมพูชาจากการรุกรานของสยามและเวียดนามในมุมหนึ่งนี่คือการสูญเสียอำนาจอธิปไตยแต่อีกมุมหนึ่งมันคือการกอบกู้กัมพูชาจากการถูกกลืนกินโดยเพื่อนบ้านที่เข้มแข็งกว่าฝรั่งเศสปกครองอย่างไรฝรั่งเศสไม่ได้เข้ามาปกครองโดยตรงในทุกด้านนะครับพวกเขายังคงให้กษัตริย์กัมพูชาเป็นประมุขแต่มีข้าราชการฝรั่งเศสเป็นผู้ดูแลกิจการภายในและต่างประเทศที่แท้จริงกัมพูชาถูกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพอินโดจีนของฝรั่งเศสซึ่งประกอบด้วยเวียดนามลาวและกัมพูชาผลกระทบของการปกครองของฝรั่งเศสการปกครองของฝรั่งเศสส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อกัมพูชาทั้งด้านบวกและด้านลบด้านบวกที่มักถูกมองข้าม 1. การรักษาเอกภาพของดินแดนฝรั่งเศสได้ช่วยกำหนดพรมแดนของกัมพูชาให้ชัดเจนและรักษากัมพูชาจากการถูกแบ่งแยกโดยสยามและเวียดนามทำให้กัมพูชายังคงมีตัวตนในฐานะชาติอยู่ได้
2. การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานฝรั่งเศสได้สร้างถนนหนทางทางรถไฟและสะพานหลายแห่งเพื่ออำนวยความสะดวกในการขนส่งสินค้าและกำลังพลรวมถึงการพัฒนาท่าเรือพนมเปญ 3. การศึกษาและการแพทย์มีการนำระบบการศึกษาแบบตะวันตกเข้ามาซึ่งแม้จะจำกัดอยู่แค่ชนชั้นนำแต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษาสมัยใหม่และมีการนำการแพทย์แผนใหม่เข้ามาใช้ 4. การอนุรักษ์อารยธรรมนี่คือคุณูปการที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งครับฝรั่งเศสโดยเฉพาะนักโบราณคดีอย่างจอร์จโคเดสและกลุ่มนักสำรวจได้ให้ความสนใจในการสำรวจค้นคว้าและบูรณะปราสาทหินนครวัดนครธมและอื่นๆอีกมากมายถ้าไม่มีความพยายามของเขาบางทีเราอาจไม่เห็นนครวัดที่สวยงามในวันนี้ด้วยครับด้านลบที่เจ็บปวด 1. การสูญเสียอำนาจอธิปไตยแน่นอนว่าการเป็นรัฐในอารักขาหมายถึงกัมพูชาไม่มีอำนาจในการตัดสินใจเรื่องสำคัญด้วยตัวเอง 2. การแสวงหาผลประโยชน์ฝรั่งเศสเข้ามาแสวงหาทรัพยากรธรรมชาติเช่นยางพาราข้าวและแร่ธาตุโดยการตั้งไร่นาขนาดใหญ่และเก็บภาษีอย่างหนักจากประชาชนทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวกัมพูชาส่วนใหญ่ไม่ได้ดีขึ้น 3. การกดขี่ชาวกัมพูชาจำนวนมากถูกบังคับให้เป็นแรงงานในไร่นาหรือถูกเกณฑ์ไปทำงานในโครงการต่างๆโดยได้รับค่าตอบแทนน้อยมาก 4. การบ่มเพาะชาตินิยมแม้จะถูกกดขี่แต่การปกครองของฝรั่งเศสก็ทำให้ชนชั้นนำและปัญญาชนกัมพูชาเริ่มตระหนักถึงความเป็นชาติและเริ่มเรียกร้องเอกราชซึ่งเป็นสิ่งที่ฝรั่งเศสไม่ได้ตั้งใจให้เกิดขึ้นช่วงเวลาแห่งความผันผวนและการเรียกร้องเอกราชช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2และการเข้ามาของญี่ปุ่นในภูมิภาคนี้ได้สร้างความสั่นคลอนกับอำนาจของฝรั่งเศสครับญี่ปุ่นให้การสนับสนุนกระบวนการชาตินิยมในอินโดจีนซึ่งเป็นโอกาสให้กัมพูชาเรียกร้องเอกราชหลังสงครามโลกฝรั่งเศสพยายามกลับมามีอำนาจในอินโดจีนอีกครั้งแต่กระแสชาตินิยมก็รุนแรงเกินกว่าจะหยุดยั้งได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการต่อสู้เพื่อเอกราชของเวียดนามซึ่งนำโดยโฮจิมินห์ในกัมพูชาสมเด็จพระนโรดมศรีหนุซึ่งขึ้นครองราชย์ในปีค.ศ. 1941ทรงเป็นบุคคลสำคัญในการนำพาประเทศไปสู่เอกราชพระองค์ทรงใช้พระปรีชาสามารถทางการทูตและการเคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างชาญฉลาดเพื่อกดดันฝรั่งเศสให้มอบเอกราชให้กัมพูชาโดยไม่จำเป็นต้องใช้การต่อสู้ด้วยอาวุธที่รุนแรงเหมือนเวียดนามและในที่สุดในวันที่ 9 พฤศจิกายน ค.ศ. 1953 กัมพูชาก็ได้รับเอกราชอย่างสมบูรณ์จากฝรั่งเศสครับเป็นการสิ้นสุดยุคอาณานิคมเกือบ 100 ปีและเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่กัมพูชาจะต้องยืนหยัดด้วยตัวเองซึ่งเราจะไปดูกันว่าหลังจากได้รับเอกราชแล้วชะตากรรมของกัมพูชาจะเป็นอย่างไรต่อไปในบทหน้าครับบทที่ 5 ยุคแห่งความหวังและความขัดแย้งจากศรีหนุสู่สาธารณรัฐเขมร ค.ศ. 1953 ถึง 1975 เอาละครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้เรามาถึงช่วงเวลาที่สำคัญและซับซ้อนที่สุดช่วงหนึ่งในประวัติศาสตร์กัมพูชานั่นคือช่วงเวลาแห่งเอกราชที่เต็มไปด้วยความหวังแต่ก็จบลงด้วยความขัดแย้งและสงครามกลางเมืองอันโหดร้ายก่อนที่กัมพูชาจะดิ่งลงสู่ห้วงเหวที่มืดมิดที่สุดเท่าที่มนุษย์จะจินตนาการได้ลองมาดูกันว่าอะไรคือสิ่งที่เกิดขึ้นบ้างยุคศรีหนุราชอาณาจักรกัมพูชาและนโยบายความเป็นกลางหลังจากได้รับเอกราชในปีค.ศ. 1953 สมเด็จพระนโรดมศรีหนุได้กลายเป็นบุคคลที่โดดเด่นและทรงอิทธิพลที่สุดในกัมพูชาพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่ครองใจประชาชนมีความสามารถในการเมืองและการทูตอย่างยอดเยี่ยมสละราชสมบัติเพื่อการเมืองในปีค.ศ. 1955 พระองค์ทรงตัดสินใจครั้งสำคัญคือการสละราชสมบัติเพื่อลงมาเล่นการเมืองโดยตรงและตรงจัดตั้งพรรคสังคมราษฎรนิยมซึ่งชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายทำให้พระองค์เป็นผู้นำประเทศอย่างแท้จริงในฐานะนายกรัฐมนตรีหรือประมุขรัฐยุคทองระยะสั้นช่วงแรกของยุคศรีหนุถือเป็นยุคทองของกัมพูชาเลยก็ว่าได้ครับมีการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและโครงสร้างพื้นฐานมีการลงทุนในด้านการศึกษาและสาธารณสุขวัฒนธรรมและศิลปะเฟื่องฟูพนมเปญกลายเป็นเมืองที่สวยงามทันสมัยกัมพูชามีภาพลักษณ์ที่ดีในเวทีระหว่างประเทศ
นโยบายความเป็นกลางสมเด็จศรีหนุทรงดำเนินนโยบายความเป็นกลางอย่างเคร่งครัดทรงพยายามไม่ฝักฝ่ายฝ่ายใดในสงครามเย็นระหว่างค่ายคอมมิวนิสต์และโลกเสรีพระองค์ทรงรักษาสัมพันธ์ที่ดีกับทั้งสหรัฐอเมริกาจีนสหภาพโซเวียตและประเทศไม่ฝักฝ่ายฝ่ายใดอื่นๆเพื่อรักษาสันติภาพและเอกราชของกัมพูชาไว้จุดเริ่มต้นของความวุ่นวายแต่แล้วสถานการณ์ก็เริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากสงครามเวียดนามที่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ 1. การละเมิดอธิปไตยเวียดนามเหนือและเวียดกงกองกำลังคอมมิวนิสต์เวียดนามใต้ได้ใช้ดินแดนกัมพูชาโดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนตะวันออกเป็นเส้นทางลำเลียงตาวุธและกำลังพลที่เรียกว่าเส้นทางโฮจิมินห์และเป็นที่หลบภัยจากการโจมตีของสหรัฐ2. การทิ้งระเบิดของสหรัฐอเมริกาภายใต้ประธานาธิบดีนิกสันได้ตัดสินใจทิ้งระเบิดปูพรมในพื้นที่ชายแดนกัมพูชาอย่างลับๆโดยอ้างว่าเพื่อทำลายฐานที่มั่นของเวียดกงซึ่งการกระทำนี้แม้จะลับแต่ก็ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อชีวิตและทรัพย์สินของชาวกัมพูชาผู้บริสุทธิ์และทำให้ความนิยมของรัฐบาลศรีหนุเริ่มสั่นคลอน 3. การก่อตัวของเขมรแดงในช่วงนี้เองที่เขมรแดงซึ่งเป็นกลุ่มคอมมิวนิสต์หัวรุนแรงที่เติบโตมาจากชนบทเริ่มรวมตัวและขยายอิทธิพลมากขึ้นเรื่อยๆพวกเขาได้รับแรงสนับสนุนจากเวียดนามเหนือและจีน 4. ความตึงเครียดภายในสมเด็จศรีหนุเริ่มเผชิญกับแรงกดดันจากทั้งฝ่ายขวาที่ต้องการเข้ากับสหรัฐและฝ่ายซ้ายเขมรแดงที่ต้องการโค่นล้มระบอบเก่าพระองค์ทรงพยายามประคับประคองสถานการณ์แต่ก็เริ่มสูญเสียการควบคุมรัฐประหารและการกำเนิดสาธารณรัฐเขมรคศ 1970 ถึง 1975ในเดือนมีนาคม คศ 1970 ในขณะที่สมเด็จศรีหนุประทับอยู่ต่างประเทศนายพลลอนนนายกรัฐมนตรีและเจ้าชายศรีสุวัทธิสิริมตะได้ร่วมกันก่อรัฐประหารโค่นล้มสมเด็จศรีหนุการรัฐประหารนี้ได้รับการสนับสนุนอย่างลับๆจากสหรัฐและเป็นการสิ้นสุดระบอบกษัตริย์ในกัมพูชาชั่วคราวสาธารณรัฐเขมรนายพลลอนนได้ประกาศจัดตั้งสาธารณรัฐเขมรและเปลี่ยนนโยบายความเป็นกลางหันไปเข้าข้างสหรัฐอเมริกาอย่างเต็มตัวโดยหวังว่าจะได้รับความช่วยเหลือทางทหารและเงินเพื่อต่อสู้กับเวียดนามเหนือและเขมรแดงสงครามกลางเมืองประทุการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นเลยครับกลับกันมันทำให้สงครามกลางเมืองในกัมพูชาประทุขึ้นอย่างเต็มรูปแบบเขมรแดงที่นำโดยพลอพอตเอียงซารีและเขียวสัมพันธ์ได้ประกาศต่อต้านรัฐบาลลอนนออย่างเปิดเผยและได้รับความสนับสนุนจากสมเด็จศรีหนุที่ไปลี้ภัยและผนึกกำลังกับเขมรแดงเพื่อโค่นล้มรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารความรุนแรงที่ขยายวงกว้างสหรัฐอเมริกาได้เพิ่มการทิ้งระเบิดในกัมพูชาอย่างหนักหน่วงขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ชนบทและให้ความช่วยเหลือทางทหารแก่รัฐบาลหลอนนออย่างมหาศาลแต่ก็ไม่สามารถหยุดยั้งการรุกคืบของเขมรแดงได้สงครามทำให้บ้านเมืองพังพินาศผู้คนล้มตายผู้ลี้ภัยหลั่งไหลเข้าสู่พนมเปญและชนบทกลายเป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่าการล่มสลายของพนมเปญ คศ 1975 หลังจากสงครามกลางเมืองที่ยาวนานกว่า 5 ปีเขมรแดงก็ค่อยๆยึดครองพื้นที่ชนบทได้เกือบทั้งหมดและเริ่มปิดล้อมกรุงพนมเปญที่เต็มไปด้วยผู้ลี้ภัยและผู้คนที่หิวโหยในวันที่ 17 เมษายน คศ 1975 ท่ามกลางความหิวโหยและสิ้นหวังเขมรแดงก็ได้เข้ายึดกรุงพนมเปญได้สำเร็จเป็นการสิ้นสุดสาธารณรัฐเขมรและเป็นจุดเริ่มต้นของบทที่มืดมิดที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศนี้บทแห่งความสยดสยองที่โลกต้องจดจำไปอีกนานซึ่งเราจะมาเจาะลึกกันในบทต่อไปถึงสิ่งที่เกิดขึ้นภายใต้การปกครองของเขมรแดงครับบทที่ 6 ห้วงเหแห่งความมืดมิดระบอบเขมรแดง คศ 1975 ถึง 1979
ท่านผู้ฟังครับบทนี้เป็นบทที่ผมอยากให้ทุกคนตั้งใจฟังมากที่สุดเพราะมันคือเรื่องราวที่โหดร้ายและเจ็บปวดที่สุดในประวัติศาสตร์ของกัมพูชาและเป็นบทเรียนสำคัญของมนุษยชาติถึงความสุดโต่งของอุดมการณ์นั่นคือช่วงเวลา3 ปี 8 เดือน 20 วันภายใต้การปกครองของระบอบเขมรแดงหรือกัมพูชาประชาธิปไตยครับปี0และการปฏิวัติที่พลิกโลกเมื่อเขมรแดงเข้ายึดกรุงพนมเปญได้สำเร็จในวันที่ 17 เมษายน คศ 1975 พวกเขาไม่ได้เข้ามาปกครองแบบรัฐบาลทั่วไปนะครับ ผู้นำสูงสุดคือพลพอตซึ่งมีชื่อจริงว่าซาลอตซาและแกนนำคนอื่นๆ อย่างเอียงซารี เขียวสัมพันธ์ นวลเจีย ล้วนเป็นคอมมิวนิสต์ที่ได้รับการฝึกฝนจากฝรั่งเศสและเวียดนาม และมีความฝันที่จะสร้างสังคมในอุดมคติที่บริสุทธิ์แบบสังคมเกษตรกรรมอย่างสุดโต่งแนวคิดของพวกเขาคือปี0ครับหมายถึงการทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างของสังคมเก่าให้หมดสิ้นไม่ว่าจะเป็นทุนนิยมวัฒนธรรมตะวันตกเมืองการศึกษาศาสนาหรือแม้กระทั่งครอบครัวเพื่อเริ่มต้นสร้างสังคมใหม่ทั้งหมดให้เป็นสังคมเกษตรกรรมคอมมิวนิสต์ที่ไม่มีชนชั้นไม่มีทรัพย์สินส่วนตัวไม่มีเงินตราไม่มีศาสนาและไม่มีการศึกษาแบบเดิมการอพยพผู้คนจากเมืองสู่ชนบทสิ่งแรกที่เขมรแดงทำคือบังคับอพยพประชาชนทุกคนออกจากเมืองทันทีไม่ว่าจะเป็นพนมเปญหรือเมืองอื่นๆครับหลายล้านคนถูกบังคับให้ออกจากบ้านเรือนของตนเองภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงโดยไม่มีข้าวของติดตัวมากนักและต้องเดินเท้าไปยังชนบทอย่างทุลักทุเลหลายคนเสียชีวิตระหว่างทางด้วยความอดอยากความเจ็บป่วยหรือถูกสังหารนี่คือจุดเริ่มต้นของความโกลาหลและความตายการทำลายสถาบันธนาคารถูกปิดเงินตราถูกยกเลิกโบสถ์วิหารวัดมัสยิดถูกทำลายหรือเปลี่ยนเป็นคลังเก็บข้าวโรงเรียนโรงพยาบาลถูกปิดแพทย์ครูอาจารย์ศิลปินปัญญาชนนักบวชหรือใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับสังคมเก่าถูกจับกุมและสังหารอย่างโหดเหี้ยมทุ่งสังหารและการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ระบอบเขมรแดงได้สร้างทุ่งสังหารขึ้นทั่วประเทศครับมันคือพื้นที่ที่ใช้ในการสังหารหมู่ผู้คนที่ไม่เห็นด้วยกับระบอบหรือผู้ที่ถูกมองว่าเป็นศัตรูของปฏิวัติซึ่งรวมถึงอดีตข้าราชการทหารครูอาจารย์นักบวชชาวต่างชาติชาวเวียดนามชาวจีนชาวจามรวมถึงผู้บริสุทธิ์ที่เพียงแค่ใส่แว่นตาเพราะถือว่าเป็นปัญญาชนหรือพูดภาษาต่างประเทศหนึ่งในสถานที่ที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือตวนสเลงหรือเรือนจำ S21 ซึ่งเดิมเป็นโรงเรียนมัธยมปลายครับมันถูกเปลี่ยนเป็นศูนย์สอบสวนและทรมานผู้ถูกจับกุมจำนวนนับหมื่นคนถูกทรมานอย่างโหดเหี้ยมเพื่อเค้นความจริงหรือบังคับให้สารภาพในสิ่งที่ไม่ได้ทำก่อนจะถูกนำไปสังหารที่เจืองเอ็กซึ่งเป็นหนึ่งในทุ่งสังหารที่ใหญ่ที่สุดหลักฐานที่หลงเหลืออยู่คือภาพถ่ายของเหยื่อที่ถูกถ่ายไว้ก่อนจะถูกสังหารซึ่งแสดงให้เห็นถึงความทุกข์ทรมานและความหวาดกลัวในดวงตาของพวกเขาการบังคับใช้แรงงานผู้คนจำนวนมากถูกบังคับให้ทำงานในทุ่งนาอย่างหนักภายใต้สภาพที่เลวร้ายที่สุดมีการบังคับให้อดอยากให้กินน้อยและทำงานมากใครขัดขืนจะถูกลงโทษอย่างรุนแรงทำให้ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมากจากการอดอยากโรคภัยไข้เจ็บและการทำงานหนักการทำลายครอบครัวถูกแยกออกจากกันเด็กๆถูกจับไปเข้าค่ายฝึกอบรมเพื่อปลูกฝังอุดมการณ์สมาชิกในครอบครัวถูกยุยงให้สอดแนมกันเองความเชื่อเรื่องความรักความผูกพันในครอบครัวถูกทำลายการจำนวนผู้เสียชีวิตประเมินกันว่ามีผู้เสียชีวิตภายใต้ระบอบเขมรแดงนี้สูงถึง 1.5 ถึง 3 ล้านคนจากประชากรทั้งหมดประมาณ 7 ถึง 8 ล้านคนครับคิดเป็นประมาณ 1 ใน 4 ถึงเกือบครึ่งหนึ่งของประชากรเลยทีเดียวครับนี่คือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในศตวรรษที่ 20จุดจบของระบอบเขมรแดงการบุกรุกของเวียดนาม ค.ศ. 1979 ความโหดร้ายของเขมรแดงไม่ได้ส่งผลกระทบแค่กับประชาชนในประเทศเท่านั้นครับแต่ยังรวมถึงความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเวียดนามเข
เขมรแดงได้ก่อเหตุรุนแรงตามแนวชายแดนกับเวียดนามบ่อยครั้งและมีความพยายามที่จะยึดครองดินแดนบางส่วนของเวียดนามซึ่งเวียดนามมองว่าเป็นการคุกคามต่อความมั่นคงของตนในวันที่ 25 ธันวาคม ค.ศ. 1978 กองทัพเวียดนามก็ได้ตัดสินใจบุกเข้ากัมพูชาอย่างเต็มรูปแบบครับโดยได้รับการสนับสนุนจากอดีตสมาชิกเขมรแดงที่ไม่เห็นด้วยกับพลพอตอย่างเฮงสำรินและหุ่นเซนซึ่งในขณะนั้นยังเป็นผู้นำทหารระดับรองลงมากองทัพเวียดนามสามารถขับไล่กองกำลังเขมรแดงออกจากพนมเปญได้รวดเร็วครับในวันที่ 7 มกราคม ค.ศ. 1979 กองทัพเวียดนามก็เข้ายึดกรุงพนมเปญได้สำเร็จและระบอบเขมรแดงก็ล่มสลายลงอย่างเป็นทางการแต่ถึงแม้ระบอบเขมรแดงจะสิ้นสุดลงแล้วสงครามและความวุ่นวายในกัมพูชาก็ยังไม่จบลงง่ายๆครับเพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามครั้งใหม่และการต่อสู้เพื่ออำนาจที่ยาวนานอีกหลายทศวรรษซึ่งเราจะมาดูกันในบทต่อไปว่ากัมพูชาจะเผชิญหน้ากับอะไรต่อไปครับบทที่ 7 การต่อสู้เพื่อสันติภาพและการฟื้นฟูจากการยึดครองสู่ UNTAC และกัมพูชาปัจจุบัน ค.ศ. 1979 ถึงปัจจุบันเราได้ผ่านช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุดของกัมพูชามาแล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของความหวังการต่อสู้เพื่อสันติภาพและการฟื้นฟูชาติที่ยาวนานและยากลำบากนั่นคือช่วงเวลาหลังการล่มสลายของระบอบเขมรแดงจนถึงกัมพูชาในปัจจุบันนี้ครับการยึดครองของเวียดนามและสงครามกลางเมืองที่ยืดเยื้อ ค.ศ. 1979 ถึง 1989 เมื่อเวียดนามเข้ามายึดครองกัมพูชาและขับไล่เขมรแดงออกไปเวียดนามได้จัดตั้งสาธารณรัฐประชาชนกัมพูชาขึ้นโดยมีเฮงสำรินเป็นประธานและฮุนเซนเป็นนายกรัฐมนตรีในเวลาต่อมาการต่อต้านและสงครามตัวแทนแต่โลกตะวันตกและประเทศในภูมิภาคเช่นจีนไทยสหรัฐไม่ยอมรับรัฐบาลที่เวียดนามหนุนหลังเพราะมองว่าเป็นการยึดครองและเป็นการละเมิดอธิปไตยของกัมพูชาทำให้กัมพูชาและเวียดนามถูกโดดเดี่ยวจากประชาคมโลกเกิดการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจและมีการสนับสนุน3ฝ่ายพันธมิตรเพื่อต่อต้านรัฐบาล PRK และกองทัพเวียดนามเขมรแดงแม้จะล้มสลายแต่เขมรแดงยังคงเป็นกองกำลังหลักที่แข็งแกร่งที่สุดในป่าแถบชายแดนไทยสมเด็จพระนโรดมศรีหโนทรงจัดตั้งขบวนการชาตินิยมที่เรียกว่าฟันซินเปกแนวร่วมสหชาติเพื่อกัมพูชาที่เป็นอิสระเป็นกลางสันติภาพและร่วมมือกันซอนซานอดีตนายกรัฐมนตรีได้จัดตั้งแนวร่วมประชาชนปลดปล่อยชาติเขมร KPLFกองกำลังทั้ง3ฝ่ายนี้แม้จะมีอุดมการณ์ที่ต่างกันแต่ก็ร่วมกันต่อสู้กับกองทัพเวียดนามและรัฐบาล PRK ทำให้สงครามกลางเมืองยืดเยื้อไปอีก10 ปีผู้คนจำนวนมากยังคงต้องอยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาสันติภาพที่รอคอยข้อตกลงปารีส ค.ศ. 191 และ UNTACหลังจากทศวรรษแห่งสงครามและความขัดแย้งเวียดนามเริ่มประสบปัญหาทางเศรษฐกิจและแรงกดดันจากนานาชาติทำให้เวียดนามตัดสินใจถอนกำลังทหารออกจากกัมพูชาในปี ค.ศ. 1989 นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญครับข้อตกลงสันติภาพปารีสในปี ค.ศ. 199 ประเทศต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งในกัมพูชารวมถึง 19 ประเทศได้ลงนามในข้อตกลงสันติภาพปารีสซึ่งเป็นข้อตกลงสำคัญที่ปูทางไปสู่สันติภาพและการเลือกตั้งประชาธิปไตยสหประชาชาติได้จัดตั้งองค์การบริหารช่วงเปลี่ยนผ่านแห่งสหประชาชาติในกัมพูชาหรือ UNTAC ขึ้นในปี ค.ศ. 199 ถึง 1993 โดยมีภารกิจมหาศาลไม่ว่าจะเป็นการรักษาสันติภาพการปลดอาวุธฝ่ายต่างๆการส่งกลับผู้ลี้ภัยการจัดการเลือกตั้งและการสร้างโครงสร้างพื้นฐานของประเทศใหม่นี่คือปฏิบัติการรักษาสันติภาพที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของสหประชาชาติเลยครับการเลือกตั้งครั้งแรก ค.ศ. 199 ภายใต้การดูแลของ UNTAC กัมพูชาได้จัดการเลือกตั้งทั่วไปครั้งแรกอย่างเสรีและเป็นธรรมในประวัติศาสตร์ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างล้นหลามแสดงให้เห็นถึงความต้องการสันติภาพและประชาธิปไตยกัมพูชาในปัจจุบันราชอาณาจักรกัมพูชาและบทบาทของฮุนเซนผลการเลือกตั้งในปี ค.ศ. 199 ทำให้การจัดตั้งรัฐบาลผสมและมีการฟื้นฟูระบอบกษัตริย์ขึ้นอีกครั้งโดยมีสมเด็จพระนโรดมศรีหนุกลับมาเป็นกษัตริย์อีกครั้งและประเทศเปลี่ยนชื่อเป็นราชอาณาจักรกัมพูชา
ฮุนเซนและการเมืองกัมพูชาแม้จะมีการจัดตั้งรัฐบาลผสมแต่สมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนอดีตผู้นำจากรัฐบาล PRK ก็ได้กลายเป็นบุคคลที่มีอำนาจมากที่สุดและยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์กัมพูชายุคใหม่ครับท่านดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีติดต่อกันหลายสิบปีจนถึงปี 2023 ที่ส่งต่ออำนาจให้นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันคือพลเอกฮุนมาเนตผู้เป็นบุตรชายการรวมชาติและยุติความขัดแย้งในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ 1990 เขมรแดงเริ่มอ่อนแอลงอย่างมากและในที่สุดผู้นำคนสุดท้ายของเขมรแดงก็ยอมมอบตัวและพอพตก็เสียชีวิตลงในป่าการสิ้นสุดของเขมรแดงทำให้กัมพูชาเข้าสู่ยุคแห่งสันติภาพอย่างแท้จริงเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีการพัฒนาเศรษฐกิจหลังจากสันติภาพกลับคืนมากัมพูชาก็เริ่มฟื้นฟูเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคการท่องเที่ยวนครวัดนครธมกลับมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญระดับโลกอุตสาหกรรมสิ่งทอและการเกษตรพนมเปญกลับมาเป็นเมืองที่มีชีวิตชีวาอีกครั้งมีการลงทุนจากต่างชาติจำนวนมากความท้าทายที่ยังคงอยู่แม้จะมีความก้าวหน้าอย่างมากแต่กัมพูชายังคงเผชิญกับความท้าทายครับไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาประชาธิปไตยการรวมอำนาจของพรรคเดี่ยวและการจำกัดสิทธิเสรีภาพของพลเมืองบางส่วนคอร์รัปชันปัญหาคอร์รัปชันยังคงเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการพัฒนาประเทศความเหลื่อมล้ำทางสังคมช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนยังคงมีอยู่มากการจัดการมรดกจากอดีตการเผชิญหน้ากับความจริงอันโหดร้ายของระบอบเขมรแดงและการเยียวยาผู้รอดชีวิตซึ่งมีการจัดตั้งศาลพิเศษเพื่อดำเนินคดีกับอดีตผู้นำเขมรแดงเป็นยังไงบ้างครับกับการเดินทางผ่านประวัติศาสตร์อันยาวนานของกัมพูชาตั้งแต่ดินแดนแห่งฟูนันเจนละสู่ยุคทองของอาณาจักรพระนครอันยิ่งใหญ่ที่สร้างปราสาทนครวัดนครธมไว้เป็นมรดกโลกให้เราได้ชื่นชมแล้วต้องเผชิญกับยุคมืดแห่งการถูกคุกคามและการดิ้นรนตามมาด้วยการตกเป็นรัฐในอารักขาของฝรั่งเศสและบทเรียนที่เจ็บปวดที่สุดจากระบอบเขมรแดงที่พรากชีวิตผู้คนไปนับล้านก่อนที่จะฟื้นคืนกลับมาสู่ยุคแห่งสันติภาพและการพัฒนาในปัจจุบันนี้กัมพูชาเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของความยืดหยุ่นและความอึดของมนุษย์ครับแม้จะผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากแสนสาหัสมานับครั้งไม่ถ้วนแต่ชาวกัมพูชาก็ยังคงยืนหยัดมีชีวิตชีวาและพยายามสร้างอนาคตที่ดีกว่าเดิมอยู่เสมอศิลปะวัฒนธรรมและจิตวิญญาณอันเข้มแข็งของพวกเขาคือสิ่งที่ยังคงอยู่และจะส่องประกายต่อไปหวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้รับทั้งความรู้ความเข้าใจและแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของประวัติศาสตร์เขมรนะครับบางทีครั้งหน้าถ้ามีโอกาสไปเที่ยวนครวัดอีกครั้งเราอาจจะมองเห็นปราสาทหินเหล่านั้นด้วยสายตาที่ลึกซึ้งกว่าเดิมก็เป็นได้จริงไหมครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของเรื่องเล่าจากอดีตสวัสดีครับ